สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาทำเปลี่ยนแปลงสกิลเมทาโอนะครับคือมีเพื่อนๆในช่องนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสกิลอยากให้สกิลมันทำงานหลังจากไล่เสร็จมาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นครับมาที่หน้าเมทาโอสตาร์ทเปลี่ยนจาก Begin Channeling ครับ Channeling ครับเปลี่ยนเป็นfinite casting ครับ finite casting อันลูปนี้ไม่เกี่ยวต่อไปเพิ่มเวทเอ้ยไม่ใช่เซตตัวแปรเวทอยากให้สกิลทำงานกี่วิก็ใส่ไป5วิผมเอา5วิอ่ะก๊อปพาร์ทมาเปลี่ยนเป็น0โอเคมาที่หน้า Meteo N ครับลบอันนี้ออก Finite ลบ Finite ออกแล้วก็เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกเงื่อนไขถูกหยุดยูนิตเมเทโอยูนิตเมื่อติดดีบัฟสตันสตันแบบหยุดจริงนะครับให้พาร์ทเมเทโอเป็น0โอเคเสร็จต่อไปเราไปปรับที่หน้าอ็อบเจกต์นะครับไปที่สกิลเมเทโอตรงนี้ครับ Disable นะครับ Alter Ability Alter ถ้าเป็น True นะครับมันจะปิดหน้าสกิลอื่นนะครับตอนเวลาใช้สกิลซึ่งเราก็คลิกเคลื่อนไหวตัวละครไม่ได้ถ้าเอาออกเราก็คลิกเคลื่อนไหวได้ก็ยกเลิกสกิลได้เหมือนกันอ่ะโอเคอันนี้เป็นระยะเวลาไล่เอาไป2วิแล้วกันอันนี้โอเคน่าจะเสร็จแล้วไปทดสอบกันดีกว่าไปครับโอเคครับสกิลทำงานโอเคครับผมคลิปนี้ก็คงแค่นี้ครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ